สวัสดีค่ะหงเองค่ะกลับมาเจอหงอีกแล้วนะคะวันนี้หงมีเรื่องดีๆจะมาแนะนำอีกแล้วนะคะวันนี้มีเบสิกภาษาอิตาเลียนมาให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะเป็นคำและเป็นประโยคที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศอิตาลีนะคะก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะไปฟังกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันแรกค่ะเป็นคำทักทายนะคะที่เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะเขาเรียกกันว่าชาวเนี่ยคือฮัลโหลหรือสวัสดีนะคะหรือว่าจะมีคำหนึ่ง buongiorno นะคะก็หมายความว่าสวัสดีเหมือนกันนะคะของภาษาอิตาเลียนก็จะมีหลายคำนะคะแต่ว่าหลักๆก็จะมี2คำนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะบ๊ายบายลาก่อนก็จะมีคำว่า arrivederci ก็คือบ๊ายบายนะคะที่2นะคะเป็นประโยคคำถามนะคะถามว่าชื่ออะไรก็จะพูดว่า come si chiama เวลาตอบนะคะmi chiamo หงอย่างนี้นะคะแต่ถ้าถามว่าสบายดีหรือเปล่าก็เป็น come sta หรือว่า come va นะคะเวลาตอบก็ตอบว่า tutto bene หรือว่า bene grazie ก็คือว่าสบายดีขอบคุณอย่างนี้นะคะอันที่3นะคะเป็นคำที่พูดว่าเวลาเราเดินผ่านคนแล้วมีคนมาขวางทางก็จะเป็นการขอทางอย่างเช่นขอทางเดินนะคะก็จะพูดว่า permesso ขอทางเดินนะคะแล้วมีอีกคำหนึ่งนะคะ per favore อันนี้คือเหมือน please นะคะเหมือนกรุณาขออะไรประมาณนี้เป็นคำขอร้องนะคะ per favore นะคะอีกคำหนึ่งนะคะ va bene แปลว่าโอเคค่ะนะคะอันที่4นะคะเป็นคำขอโทษอย่างเช่นขอ excuse me อะไรประมาณนี้นะคะ scusi ถ้าเป็นประโยคตัวอย่างประโยคนะคะก็จะพูดว่า scusi un'informazione per favore scusi un'informazione per favore ก็คือว่าขอโทษนะอยากได้ข้อมูลอันนี้อยากได้ข้อมูลนะคะก็คือขอข้อมูลนั่นเองนะคะอย่างเช่นจะถามว่า dove il bagno dove la stazione ก็คือถามว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนสถานีรถไฟสถานีรถอยู่ที่ไหนอย่างนี้นะคะจะถามใช้คำว่า dove แปลว่า dove แปลว่าที่ไหนนะคะอันที่5นะคะ parla inglese ถามว่าพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า parla inglese เพราะว่าเราเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะชาวอิตาเลียนส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาอิตาเลียนกันนะคะจะมีส่วนน้อยที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็ถามเขาว่าพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่านะคะ parla inglese นะคะแล้วเวลาเราก็พูดบอกว่า non parlo italiano ก็คือบอกว่าเราพูดภาษาอิตาเลียนไม่ได้นะคะบอกว่า non parlo italiano นะคะอันนี้ผมนะคะเวลาไปกินกาแฟไปซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่งนะคะจะบอกว่า un cappuccino per favore un cappuccino per favore ก็คือขอคาปูชิโน่แก้วหนึ่งนะคะอันที่7นะคะถามว่าราคาเท่าไหร่ก็จะบอกว่า quanto costa นะคะถามว่าราคาเท่าไหร่อันที่8นะคะเวลาไปกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยถามให้เขาเช็คบิลนะคะก็จะบอกว่า il conto per favore จะเห็นนะคะว่าจะลงท้ายด้วย per favore หมดเพราะ per favore จะแปลว่า please นะคะเหมือนก็ check please อะไรประมาณนี้นะคะก็ที่9นะคะจะพูดว่า basta così ก็เหมือนกับว่าเราซื้อของเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าแค่นี้ใช่ไหมก็จะบอก basta così แล้วก็ตอบว่า sì ก็คือใช่ no ก็คือไม่ใช่นะคะอันสุดท้ายนะคะก็สำคัญเพื่อนๆก็ได้ยินเวลาคนอิตาเลียนก็พูดกันนะคะคือเวลาขอบคุณนะคะพูดว่า grazie นะคะอันนี้คือขอบคุณแล้วเวลาเขาพูดขอบคุณเสร็จเราพูดอย่างว่าไม่เป็นไรหรอกว่า prego ก็จะได้ยินบ่อยๆนะคะอันนี้เป็นเบสิกนะคะที่ใช้แต่ขอออกตัวก่อนเลยว่าโหเนี่ยพูดภาษาอิตาเลียนไม่เก่งนะคะจะพูดได้ก็เฉพาะ
คำเบสิกประโยคเบสิกเท่านั้นที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอันที่ผมมาพูดให้ฟังในวันนี้คือเป็นคำแนะนำนะคะเผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวหรือว่าได้มาใช้ชีวิตอยู่ในที่ประเทศอิตาลีนะคะก็จะได้นำไปใช้กันนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับหงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ